ฝนทั่งให้เป็นเข็มอาม่าเคยเล่าให้หลานฟังว่าทั่งเหล็กนั้นใหญ่หนักและแข็งแกร่งไม่มีใครคิดว่ามันจะกลายเป็นเข็มเล็กๆได้เลยแต่ถ้าเราฝนมันทุกวันฝนไปช้าๆไม่รีบร้อนไม่ยอมแพ้กลางทางวันหนึ่งทั่งเหล็กที่แข็งที่สุดก็อาจกลายเป็นเข็มที่แหลมคมได้จริงสุภาษิตนี้ไม่ได้สอนให้เราเก่งเร็วแต่สอนให้เราอดทนและสม่ำเสมอเพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงครั้งเดียวแต่เกิดจากความพยายามเล็กๆที่ไม่เคยหยุดลงเลย